โอ้อยู่ในน้ำด้วยตรงนั้นไงโอเคชิวสนุกไหมครับสนุกค่ะรอด้วยน้องให้อาหารปลาไหมลูกแม่ลงก่อนเลยจับลูกสินี่แหละจับอยู่จับแล้วเดี๋ยวรอสักครู่ลูกเดี๋ยวให้แม่นั่งเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวค่อยๆแป๊บหนึ่งมีเครื่องบินด้วยใส่หมวกด้วยมันร้อนไปเดินไปดูเครื่องบินก่อนไปดูเครื่องบินก่อนไหมถือหมวกด้วยใส่หมวกถ้ายังไม่ต้องไปน้องมาดูเครื่องบินใกล้ๆมั้ยเครื่องบินกับป๊าก่อนเดินมาดูเครื่องบินมีอูฐด้วยดูเครื่องบินก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูอูฐอันนี้เครื่องบินมีเครื่องบินด้วยตรงนี้มีอูฐไปให้อาหารปลาดีกว่ามีอูฐด้วยไปดูอูฐไหมลูกอาหารปลาดีกว่ามันเหม็นนี่ไงอูฐลูกตัวสูงดีมากอูฐ
อูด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 วาย What's up, brother? ถึงไหมลูกป้าน้องหิวอาหารปลาน้องอาหารปลาเนี่ยให้อาหารปลาลูกตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ยืนให้ตรงนี้แหละ ยืนให้ตัวนี้เลยเนาะ อู้ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอู้ปลาตัวเบอร์เร่อเลย เดี๋ยวถุงมีถุงมาเดี๋ยวเราค่อยเอาถุงมา อู้ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยลูก เอาให้พี่ลานตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วให้พี่ลาน มาเลย ระวังตูไม่ต้องยื่นหัวออกไปไม่ต้องยื่นหัวออกไปเท้าเหมือนน้องเลยใช่ไหมน้องที่มีปืนเนี่ยมีปืนใหญ่ด้วยโอ้โหดูเรือขับมันมากเลย ถ้างั้นแม่ไปแล้วนะอยู่นี่คนเดียวนะแม่ไปเลยนะเดี๋ยวแม่พาขึ้นเรือแล้วเนี่ยจะขึ้นเรือกับพ่อแล้ว น้องจะไปไหน ไม่ไปจะขึ้นเรือแล้วเนี่ยรถเรือมาแล้วเนี่ยเรือมาแล้ว น้องจะไป คุณตามมาแล้วคุณตามมาแล้วเรียกคุณตาหน่อยแล้ว คุณตา คุณตาขับรถมาได้แล้วค่ะขับเรือมาแล้ว เฮ้ย ขับเรือมารับน้องได้แล้วเดี๋ยวคุณตาขับมานี่ไงคนที่เราเห็นรถเราอยู่แล้วจะถึงแล้วลูกนี่จุดที่เรานั่งเมื่อกี้โรงเรียนที่เรานั่งวัดอัมพวันนะ